นี่ที่ไหนคะศูนย์ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือค่ะ เต่ามะเฟืองทุกคนน่าจะรู้จักกันพาไปดูด้านในตรงนี้ก่อนนะ ค่ะ แต่อย่างหนึงเลยมัน อ้าวไปไหนคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะด้านบนเป็นอะไร ว้าวเต่าบิน สวยงามมากพาลิงมาดูเต่านะคะ ว้าวเขาทำใหม่แล้วเหรอเนี่ย